นะครับการสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมาพอดีเมื่อวานผมได้นกต่อเก่ามาตัวหนึ่งเจ้าของไม่มีเวลาเล่นนะครับพักเล่นนานพอสมควรนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าจอมสับครับผมเป็นนกเสียงใหญ่นะครับหนึ่งกุกนะครับคารมบางๆนะครับสายป่าภูเขาท่านใดอยากได้ไปไล่เลื้อนะครับทักมานะครับผมคลิปเสียงตามคลิปเลยนะครับตัวนี้ลงปีกทั้งวันนะครับผมเนี่ยหางเนียบหล่อนกที่ลายสวยมากนะครับเจ้าจอมสับนะครับเป็นนกตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่ตัวเสียงค่อนข้างใหญ่นะครับปีกชิดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหลายชัดๆนะครับนี่ครับตื่นนะตื่นกล้องครับตื่นกล้องนกไม่ค่อยได้เจอคนนะครับมาก็จวดนะครับผมแต่ลายสวยมากนะครับตัวนี้เลยเยอะนะครับนก4จะเข้า5ปีนะครับนี่นะครับเอาไปฟิตก็ไล่เลื้อได้เลยนะครับดูหางครับหางแข็งดีมากนะครับผมนี่ครับดูลายคอนะครับดูลักษณะหน้าตานะครับรอเราเอาการนะครับเข้าตากรรมการก็เลยจัดมาให้แบ่ง FC ครับท่านใดหานกต่อเก่าเอาไปไล่นะครับราคาไม่แพงนะครับโทรมานะครับโทรได้เลยนะครับตัวนี้เจ้าจอมสับครับผมคลิปเสียงตามคลิปเลยแก่นกเป็นนกแก่คู่นะครับเป็นนกแก่เรียกแก่คู่นะครับดูลายครับอย่างงามนะครับนี่ครับดูสนับปีกนี่เกาะหลังนี่ชิดเลยครับผมนี่นะครับนี่ดูครับมีแตกงามนิดหน่อยมีขนหนวดแมวนะครับเจ้าของไม่ค่อยมีเวลาเล่นครับเล่นไก่นะครับผมไปเจอก็โอ้จัดมาเลยครับเข้าท่านะครับนกตัวนี้เขาเลี้ยงไว้นะครับไม่ได้ต่อประมาณปีกว่าแล้วครับเอาไปไล่เลื้อกันเอาเองนะครับผมนี่ครับขนก็จะมีหลุดนิดหน่อยนะครับนี่ดูครับดูสนับปีกนะครับเป็นกรีบเลยนะครับดูครับท่านใดชอบนะครับทักมาโทรมานะครับเจ้าจอมสับนะครับนี่นะครับรอคามดีๆนกกินแต่ข้าวเปลือกนะครับอันนี้บอกก่อนเลยของเขากินข้าวเปลือกกับน้ำเปล่าอย่างเดียวบางทีก็อดนะครับนี่เพิ่งมาได้กินครบถ้วนถึงมาเมื่อวานตอนค่ำๆครับนี่ตัวนี้เข้าตามเซียนตามซื้อหลายคนแล้วแต่แกไม่แบ่งนะครับไม่รู้ถูกใจผมยังไง เลยยอมแบ่งให้ว่างั้นนี่ดูครับลายหางนะครับดูครับเป็นเส้นตรงเนี้ยเลยเป็นนกหมาอีกตัวหนึ่งนะครับเอาไปไล่เลื้อเอาเองนะครับผมใครไล่ขยันไล่ก็คืนไวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับเจ้าจอมสับเพียงแค่นี้ครับใครชอบก็โทรมาครับผมนะครับจวดนะครับกุกเดียวเสียงใหญ่นะครับคารมกลางๆนะครับลงปีกทั้งวันไอเนี้ยนะครับโอเคครับ